สวัสดีผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหัศจรรย์แห่งกรรม Miracle Deed ความรักเป็นสิ่งที่สวยงามพลังแห่งความรักมีอานุภาพมหาศาลสามารถสร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่ได้และสามารถทำลายล้างได้เช่นกันขึ้นอยู่กับว่าเป็นความรักแบบไหนเริ่มจากเล็กไปหาใหญ่ดังนี้ 1. รักตัวเองการรักตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดของมนุษย์ต้องรู้จักดูแลรักถนอมตัวเองไม่ว่าเสื้อผ้าหน้าผมสุขภาพหน้าที่การงานธุรกิจของตนแต่ต้องเป็นรักแบบมีสติไม่ได้เห็นแก่ตัวไม่ได้เอาเปรียบใครไม่ไปแย่งชิงเพื่อให้ได้มาซึ่งความรักที่ตนพึงพอใจการที่เรารักตัวเองเป็นและมีสติรู้ตัวว่ากำลังทำอะไรอยู่ควบคู่ปัญญาและมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคมไม่ทำให้ตนเองเสียหายเสื่อมเสียชื่อเสียงจึงเรียกว่ารักตัวเองเป็นเพราะใครที่รักตัวเองเป็นจะสามารถรักและดูแลผู้อื่นได้ด้วยไม่ใช่รักแบบหลงผิดตาบอดแยกดีชั่วไม่ออกเรียกว่าทำลายตัวเองรักตัวเองไม่เป็นและจะรักใครได้2. รักพ่อแม่พี่น้องเรียกว่าเป็นความรักครอบครัวดูแลเอาใจใส่คนในครอบครัวสงเคราะห์ตามสมควรแก่ฐานะทั้งยามปกติและยามป่วยไข้มีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนในครอบครัวก่อนจึงจะไปหน้าใหญ่ใจดีกับคนนอกแต่ทอดทิ้งให้คนในครอบครัวอดอยากลำบาก 3. รักญาติบุตรบริวารความรักแบบเครือญาติคอยช่วยเหลือตามสมควรสงเคราะห์ช่วยได้เท่าที่ช่วยเมื่อเขาเหล่านั้นขอความช่วยเหลือแต่ตนเองต้องไม่เดือดร้อนและสมควรช่วยเหลือหรือไม่เป็นคนดีหรือเปล่าเพราะถ้าเขาไม่ใช่คนดีจะกลายเป็นส่งเสริมให้เขาทำผิดหลงทาง 4. รักเพื่อนเพื่อนก็มีหลายประเภทเป็นแบบเพื่อนแท้4จำพวก 1. เพื่อนอุปการะช่วยเหลือสงเคราะห์ยามเมื่อตกทุกข์ได้ยากเกื้อกูลตามสมควรแก่ฐานะ 2. เพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุขยามเพื่อนเผชิญความทุกข์ยากลำบากเมื่อเรารู้เห็นก็สามารถยื่นมือเข้าช่วยเหลือทันทีโดยเพื่อนไม่ต้องขอร้องหรือเอ่ยปากเพราะบางครั้งเพื่อนอาจอายเกรงใจไม่กล้ารบกวนเราต้องให้กำลังใจเพื่อนที่จะต่อสู้ชีวิตให้พ้นวิกฤตไปให้ได้ไม่ว่าสุขหรือทุกข์ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่ 3. เพื่อนแนะประโยชน์สามารถแนะนำตักเตือนเพื่อนส่งเสริมเพราะบางครั้งเพื่อนรู้เท่าไม่ถึงการอ่อนประสบการณ์ชีวิตคิดไม่ถึงเป็นการเตือนสติแนะนำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ชี้ช่องให้เพื่อนเห็น 4. เพื่อนมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แบ่งปันสงเคราะห์ความรู้ช่องชี้ช่องทำมาหากินส่งเสริมสนับสนุนเพื่อนตามความสามารถที่ทำได้โดยตัวเองต้องไม่เดือดร้อน 5. รักชาติศาสนาองค์กรเป็นความรักที่เสียสละในสิ่งที่ช่วยเหลือได้ตามกำลังความสามารถให้ความร่วมมือ 6. ความรักแบบคู่รักสามีภรรยาเป็นความรักที่ยากที่สุดในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันที่มาจากครอบครัวที่แตกต่างกันการศึกษาฐานะสังคมการเงินการอบรมสั่งสอนแต่ละครอบครัวแตกต่างกันสังคมและสิ่งแวดล้อมแตกต่างกันในการปรับตัวเข้าหากันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆการใช้ชีวิตครอบครัวให้มีความสุขเป็นเรื่องที่ยากมากต้องอาศัยความซื่อสัตย์ไว้ใจเข้าใจความมั่นคงในความรักเดียวใจเดียวไม่หวั่นไหวตามสิ่งแวดล้อมที่ยั่วยวนซึ่งคนที่จะมีจิตใจมั่นคงเช่นนี้หายากมากในสังคมยุคปัจจุบันเพราะสมัยนี้รักง่ายเลิกไวเปลี่ยนคู่ง่ายหารักแท้ยากแต่รักแท้ยังคงมีอยู่จริงต้องอาศัยความมั่นคงซื่อสัตย์จริงใจของคู่ครองทำงานร่วมกันชีวิตครอบครัวจึงจะมีความสุขได้ส่วนใหญ่พอเลิกกันก็มักจะพูดว่าไม่เข้าใจการแตกต่างกันเกินไปพูดถึงข้อเสียของกันและกันมากมายต่างศาสตร์โคนเข้าหากันขาดความรับผิดชอบในหน้าที่ของการเป็นพ่อแม่ทิ้งลูกของตนเองให้เป็นภาระของปู่ย่าตายายหรือคนอื่นที่ไม่ใช่ญาติจึงเป็นปัญหาสังคมในปัจจุบันนี้วันนี้มีเรื่องราวความรักของครอบครัวหนึ่งมีภรรยารักสามีจนหมดใจทุ่มเทให้หมดจนลืมรักตัวเองมีผู้หญิงคนหนึ่งเป็นลูกสาวคนสุดท้องในครอบครัวคนจีนโบราณมีพี่ชาย4 คนเธอเป็นผู้หญิงคนสุดท้องพี่ๆได้เรียนหนังสือกันหมดส่วนตัวเธอเองไม่ได้เรียนหนังสือเพราะคนจีน
คิดว่าเดี๋ยวก็แต่งงานไปไม่มีประโยชน์ที่จะเรียนไปทำไมเสียเงินเสียทองเปล่าๆเธอเป็นหญิงสาวที่หน้าตาดีคนหนึ่งมีแม่สื่อมาขอเธอแต่งงานหลายคนแต่เธอปฏิเสธทุกคนอาจเป็นเพราะวิบากกรรมของเธอเองที่มาหลงรักชายไทยยากจนแถมขี้เกียจทำงานมีอาชีพขับรถเมล์โดยสารพ่อแม่พี่ชายเธอคัดค้านแต่เธอก็ไม่ฟังหนีตามมาอยู่ด้วยกันมาเช่าบ้านเล็กหลังเล็กๆอยู่เมื่อสามียากจนเธอก็ต้องช่วยค้าขายน้ำเฉาก๊วยที่เยาวราชหน้าร้านที่ขายน้ำเฉาก๊วยนั้นเป็นของพี่ชายคนโตของเธอพี่ชายช่วยออกทุนทุกอย่างให้น้องสาวมีอาชีพเลี้ยงตัวเองเธอขายได้กำไรดีมากเงินที่เธอค้าขายได้มากกว่าเงินเดือนของสามีหลายเท่าตัวเธอเก็บเงินเก่งไม่นานก็สามารถซื้อบ้านหลังเล็กๆได้หนึ่งหลังมีพี่ชายแอบสมทบให้บ้างและพี่ชายยังช่วยเหลือซื้อเฟอร์นิเจอร์ต่างๆให้เธอกล่าวถึงสามีเงินเดือนไม่เคยเหลือกลับมาให้เธอเลยเพราะเขาชอบเล่นมวยเสียตลอดเวลาแต่เธอก็ยังรักสามีสุดชีวิตจิตใจเชื่อใจสามีทุกอย่างสรรหาอาหารเลิศหรูซื้อทองให้ใส่พาเที่ยวทุกอย่างที่สามีต้องการเธอหามาให้หมดส่วนตัวเธอเองไม่มีทองใส่เลยดีที่ชายคนนี้ไม่ดื่มเหล้าไม่ติดยาเธอมีลูก3 คน1คนโตเป็นหญิงพิการแต่กำเนิดมือเท้าเป็นง่อยเดินไม่ได้พูดไม่ได้เธอต้องขังลูกสาวคนโตไว้ในห้องเล็กๆและวางกับข้าวน้ำไว้ให้3 มื้อเพราะเธอต้องไปขายของอยู่ไม่นานก็เสียชีวิต2ลูกชายคนกลางเป็นคนพิการแต่กำเนิดเช่นกัน3ลูกสาวคนสุดท้องสมประกอบทุกอย่างแต่ไม่เรียนหนังสือพอโตเป็นสาวก็หนีตามผู้ชายไปเหมือนที่เธอเคยทำต่อมาระยะหลังๆพฤติกรรมสามีเธอเริ่มเปลี่ยนไปอ้างงานมากต้องขับรถแทนคนอื่นจะกลับบ้านเฉพาะเสาร์อาทิตย์เท่านั้นมีชาวบ้านมาบอกเธอว่าสามีไปมีเมียน้อยเช่าบ้านอยู่แถวอู่รถเมล์ที่ทำงานอยู่และสามีหลอกเงินทองเธอไปเพื่อบำเรอเมียน้อยแต่เธอไม่เชื่อหาว่าชาวบ้านยุ่ยแย่ให้ครอบครัวเขาแตกแยกทั้งที่เธอรู้อยู่แก่ใจว่าสามีมีเมียน้อยเพราะเธอแอบไปดูและเห็นกับตาว่าอย่างเป็นจริงอย่างที่ชาวบ้านบอกจริงๆแต่เธอแกล้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อยู่มาวันหนึ่งพี่ชายคนโตหัวใจวายตายพี่สะพ้ายขายร้านค้าที่อยู่ย้ายไปอยู่ที่อื่นเธอก็ไม่มีที่ขายของไม่สามารถหาเงินมาปรนเปรอสามีได้เธอจึงแอบไปค้ายาเสพติดมีเงินทองร่ำรวยผิดปกติสามีไม่เคยถามไถ่เลยว่าเธอเอาเงินทองมาจากไหนรู้แต่ว่าจะผ่านเงินเมียให้หมดได้อย่างไรวันหนึ่งมีตำรวจเข้ามาจับกุมที่บ้านเธอพร้อมลูกชายและสามีเธอถูกฟ้องศาลเธอรับสารภาพว่าเธอเป็นคนค้ายาเสพติดจริงสามีไม่รู้เรื่องด้วยและลูกชายที่พิการก็รับสารภาพกับศาลว่าผมยอมรับผิดครับลงโทษผมคนเดียวได้เลยปล่อยพ่อผมไปนะครับพ่อผมไม่รู้เรื่องเลยทุกคนที่อยู่ในศาลฟังและสะเทือนใจเพราะรู้ดีว่าลูกชายยอมรับผิดแทนพ่อมีหรือที่พ่อจะไม่รู้ว่าแม่ไปทำอะไรมาจึงมีเงินมาใช้อย่างฟุ่มเฟือยลูกชายที่พิการแสดงความกตัญญูต่อพ่อเป็นครั้งสุดท้ายเพราะลูกชายพิการติดคุกไม่นานก็ป่วยตายในคุกส่วนแม่ถูกสั่งจำคุกตลอดชีวิตแต่ติดคุกได้ไม่นานลดเหลือ25 ปีพอติดจริง15 ปีเหลืออีก1 วันจะปล่อยตัวออกจากคุกหัวใจวายตายในคุกเธอไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียวเนื่องจากเธอเป็นคนขยันจึงรับจ้างทำงานในคุกมีเงินอยู่100,000 บาทเพราะจะเป็นทุนค้าขายยามเมื่อออกจากคุกมาลูกสาวเธอตายก่อนมีหลานสาวมารับมรดกยาย100,000 บาทและหลานสาวตัวแสบก็นำศพยายไปเผาวัดใกล้คุกแต่ไม่ยอมจ่ายเงินค่าทำศพให้กับวัดทั้งที่เพิ่งรับเงินมา100,000 บาททิ้งศพยายไม่ไปดูดำดูดีเลยนะหนีกลับเข้ากรุงเทพกล่าวถึงสามีหลังจากที่ถูกปล่อยตัวไปไม่มีส่วนร่วมด้วยแต่สามีก็ไม่เคยส่งเสียเงินทองหรือไปเยี่ยมเธอเลย
ไปอยู่กับเมียน้อยอย่างสบายใจ แต่เรื่องมาเกิดตอนที่เมื่อสามีเกษียณออกจากงานตามเมียน้อยไปอยู่ที่ต่างจังหวัดชายคนนี้เป็นคนขี้เกียจค้าขายก็ไม่เป็นเคยตัวกับการที่เกาะเมียกินพอมาอยู่กับบ้านเมียน้อยจริงๆไม่มีงานทำจึงเห็นท่าแท้ของเมียน้อยและลูกๆของเมียน้อยต่างด่าว่าประชดประชันต่างๆนานาและกลด่าอย่างหยาบคายๆและปล่อยให้อดอยากไม่มีอาหารเลิศรสให้กินไม่นานนักเขาก็หัวใจวายตายเมียน้อยว่าจ้างรถมาส่งศพที่โรงพยาบาลในกรุงเทพและโทรศัพท์บอกพี่สาวของชายคนนี้ว่าให้มารอรับศพที่โรงพยาบาลให้ไปทำพิธีทางศาสนาโดยที่เมียน้อยไม่เคยมางานศพเลยไม่มาเผาผีด้วยไม่มาลอยอังคารแยะตามเที่ยวแย่งสามีเขามาทุกคนได้รับผลกรรมเป็นทอดๆทำอย่างไรรับอย่างนั้นชดใช้กันในชาตินี้ทุกอย่างที่ทำไว้น่าสงสารผู้หญิงคนนี้ที่ไม่รู้จักรักตัวเองแต่เป็นรักคนอื่นมากกว่ารักชีวิตตัวเองรักแบบขาดสติรักแบบคนตาบอดไม่แยกดีชั่วไม่ฟังคำเตือนของใครๆที่เตือนสติจึงต้องรับผลกรรมเช่นนี้สวัสดีค่ะ